ปีใหม่ ZKM รุ่นใหม่ปรับปรุงจากโรงงานเสียงจะดีไหมไปดูกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันแมวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวปีใหม่ซึ่งปีใหม่ตัวที่ผมได้มาก็จะเป็นของทางแบรนด์ Wuxi Audio ครับในชื่อรุ่นว่า ZKM ซึ่ง ZKM ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นปรับปรุงมาจากโรงงานนะครับเนื่องจากว่า ZKM ตัวแรกเนี่ยตัวเนี้ยที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้มันมีปัญหานะครับมันจะเจอปัญหาเกณฑ์กำลังขยายต่ำมากเนี่ยเกณฑ์ขยายที่ออกจากตัวเอาต์พุตนะครับมันต่ำจนทำให้พวกเสียงย่านสูงกลางต่ำออกมาได้ไม่ดีสุดๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยผมก็พูดได้ตามตรงเลยครับว่าผมไม่แนะนำให้ซื้อตัวปีใหม่ ZKM ตัวนี้เลยครับเนื่องจากว่าเสียงมันเบาจนมันทำให้เสียการอรรถรสในการฟังเพลงมากนะครับแต่ว่าพวกเสียงไมค์มันก็โอเคอยู่นะมันติดปัญหาอย่างเดียวเลยก็คือว่าฟังเพลงมันไม่ได้เรื่องจริงๆนะครับอันนี้พูดตามตรงเลยแต่ว่าตัวที่ผมได้มาเนี่ยเขาจะปรับปรุงแก้ไขปัญหาณส่วนนั้นมาแล้วนะครับผมในส่วนของตัวราคาที่ผมได้มาเนี่ยก็จะมีราคาอยู่ประมาณสัก469 บาทครับก็จะเป็นราคาที่เท่ากับตัวแรกเลยนะก็ถือว่าโอเคนะครับราคาไม่ได้เพิ่มแต่แก้ไขปัญหาทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเสียงเบาอันนี้ไม่เจอแน่นอนครับผมถ้าใครสนใจนี้ก็เข้าไปซื้อในส่วนของตัวร้านท่านทรงธรรมสออักษรได้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างกันแล้วกันเนาะซึ่งท่านทรงธรรมก็ขายเป็นรุ่นใหม่นะครับถ้าซื้อไปนี้ก็มั่นใจแน่นอนครับว่าได้เป็นรุ่นปรับปรุงเสียงเบาครับเนื่องจากว่ารุ่นปรับปรุงเสียงเบาเนี่ยกับรุ่นแรกเนี่ยกล่องมันเหมือนกันเด้ๆเลยนะอันนี้รุ่นแรกอันนี้รุ่นปรับปรุงเสียงเบาเนี่ยคือหน้าตาตัวกล่องนะครับเวลาคุณซื้อคุณต้องถามคนขายก่อนนะว่ามันเป็นรุ่นไหนถ้าเป็นรุ่นแรกอย่าไปซื้อครับถ้ามันเป็นรุ่นใหม่โอเคประมาณนี้ต่อมาดูในส่วนของหน้าตาตัวกล่องกันเลยนะครับหน้าตาตัวกล่องก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะเป็นกล่องลังกระดาษสีขาวเปล่าๆเลยไม่ได้สกรีนอะไรมาเลยนะครับติดแค่สติกเกอร์บ่งบอกชื่อรุ่นว่าเป็นรุ่นแอมนะ ZKM นั่นแหละแล้วก็มีภาษาจีนนะครับแล้วก็เขาจะบ่งบอกเลยครับว่าไอตัวปีใหม่ตัวนี้มีชิป DSP ครับซึ่งชิป DSP เขาไว้จัดการพวกเสียงไมค์นะครับแล้วก็ตัดเสียงคนร้องออกจากเสียงเพลงครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะครับเปิดมาเลยก็จะเจอในส่วนของตัวชุดของแถมครับเดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดูอันดับแรกเลยก็จะเจอสายสัญญาณ3พิน2เส้นนะครับเป็นสายหุ้มชิลอย่างดีนะความยาวก็ราวๆสัก30เซนนะครับในส่วนของตัวขนาดสายเนี่ยเขาจะมีขนาดอยู่ที่26 AWG นะครับทนแรงดันอยู่ที่300โวลต์นะแล้วก็ทนอุณหภูมิอยู่ที่80องศาเซลเซียสนะครับให้มา2เส้นเอาไว้ต่อตัวสัญญาณ Input แล้วก็ Output นะแล้วก็เขาจะให้ตัวชุดปุ่มวอลลุ่มมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเขาจะให้ตัวปุ่มวอลลุ่มที่เป็นพลาสติกชุบโครเมียมมา4ปุ่มนะครับปกติ Wuxi เขาจะแถมแบบนี้แหละเนื่องจากว่า Volume VR มี4ปุ่มครับแล้วก็เขาจะให้ชุดตัวแหวนพลาสติกแล้วก็ชุดน็อตตัวเมียพลาสติกเอาไว้ขันตัวช่องเสียบไมค์นะครับไว้ติดกับแผ่นเพจนะให้มา2ชุดเนื่องจากว่าตัวปีไมค์ตัวเนี้ยต่อไมค์ได้2อันนะครับแล้วก็เขาจะให้ตัวชุดน็อตตัวเมียแล้วก็ตัวแหวนมา4ชุดนะเอาไว้ขันในตัวปุ่มวอลลุ่มติดกับแผ่นเพจนะครับก็ให้มาครบคันนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มไม่ต้องไปหาซื้อแยกครับ Wuxi เขาใจดีอยู่แล้วครับแถมมาแม้กระทั่งในตัวสายสัญญาณหุ้มชิลอย่างดีเนี่ยแล้วก็ส่วนต่อมาเนี่ยเขาจะเป็นตัวบอร์ดไมค์นะครับบอร์ดไมค์เนี่ยเขาจะแยกออกมาจากบอร์ดหลักนะเราสามารถแยกไปเสียบที่อื่นได้นะครับเพราะบางทีบอร์ดหลักกับบอร์ดไมค์ติดกันเนี่ยมันจะยาวเกินไปครับเอาไปลงบางตู้ไม่ได้เนาะแต่ว่าแบบนี้เขาจะจัดการได้ดีนะครับตัวบอร์ดไมค์ก็มีช่องเสียบไมค์2อันนะครับมีไมค์1ไมค์2 PCB เป็นสีดำครับอย่างดีเป็นของทาง Wuxi โดยตรงเลยครับ
ดูดีนะตัวสายก็ยาวประมาณสัก30 เซนนะครับเป็นสายหุ้มชิลอย่างดีเหมือนตัวสายสัญญาณ Input Output เลยตัวสายไฟก็มีขนาดอยู่ที่26 AWG ครับทนแรงดัน300 โวลต์ทนตัวอุณหภูมิ80 องศาเซลเซียสครับมากสุดโอเคเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะว่าเสียบตรงไหนแล้วก็พระเอกของเราเนี่ยจะอยู่ในถุงกันกระแทกนะครับแล้วก็ภายในถุงกันกระแทกเนี่ยก็จะมีถุงกันไฟฟ้าสถิตอีกชั้นหนึ่งนะ ให้มาโคตรเยอะของภายในกล่องก็หมดแค่นี้นะครับอันนี้ก็คือหน้าตาตัวบอร์ดหลักนะหน้าตาตัวบอร์ดหลักก็ไม่ใหญ่มากนะครับขนาดเท่าฝ่ามือผมเลยข้างหลังก็สกรีนว่า Wuxi Audio ครับแล้วก็มีบ่งบอกชื่อรุ่นว่า ZKM นะในส่วนของตัวขนาด Dimension ก็ตามรูปเลยครับอันดับแรกเรามาดูในส่วนของปุ่มด้านหน้ากันเลยครับที่เป็นปุ่ม Volume ER ครับว่ามีอะไรบ้างปุ่มซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นปุ่ม Volume Mic นะครับซึ่งตัวปุ่ม Volume Mic เนี่ยเขาจะไม่สามารถแยกปรับ Volume Mic 1 Mic 2ได้นะเขาจะเป็นปรับ Volume Mic รวมเลยครับอันนี้ผมเสียดายเนาะน่าจะแยกตัว Volume Mic 1 Mic 2มานะครับแล้วก็ปุ่มต่อมาเนี่ยจะเป็นปุ่มปรับเสียง Echo ของเสียงไมค์นะครับแล้วก็ปุ่มต่อมาเนี่ยจะเป็นปุ่มปรับ 3D ครับไอตัวปุ่ม 3D เนี่ยมันเป็นการขยายห้องขึ้นนะครับผมสมมุติว่าเราปรับไว้ต่ำๆเนี่ยมันจะเหมือนการที่เราไปพูดเสียงไมค์ในห้องนอนถ้าเราปรับไกลกลางๆเนี่ยมันอาจจะไปเหมือนพวกห้องที่ขนาดใหญ่ขึ้นห้องนั่งเล่นอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าปรับมากสุดเนี่ยสูงสุดเลยมันจะเป็นเหมือนการพูดคุยในห้องประชุมหรือว่าในฮอลล์นะมันจะเป็นเหมือนการปรับตัวรูมนะครับผมให้มันมีความกว้างที่มากขึ้นปรับสเตจให้มันมีความกว้างที่มากขึ้นอะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็ปุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นปุ่ม Music Volume นะครับซึ่งตัวปีไมค์ตัวนี้เขาแยกตัวไมค์ Volume แล้วก็ Music Volume ไว้อย่างชัดเจนนะครับไม่ได้รวมกันนะเหมือนตัวบอร์ดไมค์ตัวอื่นนะครับเราสามารถเร่งเสียงตัวเสียงไมค์ให้ดังกว่าเสียงเพลงได้นะถ้าใครจะเอาเสียงเพลงดังกว่าเสียงไมค์ก็ได้เช่นกันนะครับอยู่ที่คุณจะปรับเลยอันนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบนะแต่เขาน่าจะทำปรับเสียงไมค์1ไมค์2แยกกันเนาะอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับแล้วก็เรามาดูในส่วนของช่องเชื่อมต่อต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ด้านขวามือกันก่อนเนาะในส่วนของช่องนี้จะเป็น Audio Input นะครับโดย Audio Input เนี่ยจะต่อสัญญาณมาจากต้นทางนะต้นทางของเราก็เช่นพวกมือถือคอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับก็ต่อมาเข้าช่องนี้ได้เลยนะก็คือว่าส่งสัญญาณเสียงจากต้นทางนะครับวิ่งมาเข้าปีไมค์ในช่องนี้ที่เขาเขียนว่า Audio In ครับโดยช่อง Audio In เขาจะเป็น3พินนะครับ3พินที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวLGR นะครับก็คือสัญญาณด้านซ้ายกราวแล้วก็สัญญาณด้านขวาประมาณนี้แล้วก็ช่องด้านขวานะครับก็จะเป็น Audio Out ครับ Audio Out เนี่ยก็จะเป็นการส่งสัญญาณออกไปยังตัวแอมป์นะครับออกไปยังพวก power amp นะก็คือว่าเรารับสัญญาณจากพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธมือถือคอมพิวเตอร์วิ่งมาเข้าในส่วนของตัว Input นะครับจากนั้นตัว Output เนี่ยจะส่งสัญญาณที่เป็นพวกสัญญาณที่เราเอาเสียงไมค์มาแล้วเนี่ยกับเสียงเพลงมาแล้วเนี่ยวิ่งเข้าไปในส่วนของตัวแอมป์ขยายครับเดี๋ยวผมจะสอนต่ออีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะถ้าใครยังไม่เก็ตครับโดยตัว Audio Out ก็จะเป็นเหมือนตัว Audio In เลยนะครับเขาจะเป็นสัญญาณ LGR ก็คือสัญญาณด้านซ้ายกราวแล้วก็สัญญาณด้านขวาเหมือนกันเด๊ะๆเลยครับในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยก็ใช้ตัวสาย3พินตรงนี้ได้เลยนะเสียบเข้าถอดออกได้อย่างง่ายดายนะครับเราไม่ต้องไปบัดเกียร์อะไรให้มันยุ่งยากครับแค่นี้เองใครจะไปแปลงเป็นพวก RCA แปลงเป็น AUX ได้นะมันมีตัวแปลงอยู่เดี๋ยวผมจะบอกตอนวิธีเชื่อมต่อก็แล้วกันด้านขวาก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านซ้ายนะตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบไมค์นะครับก็คือช่องเสียบบอร์ดไมค์เนี่ยโดยเขาจะเป็นแจ็คแบบ3พินเหมือนตัว Audio In แล้วก็ Audio Out เลยนะตัวช่องเสียบไมค์เขาจะมีสัญญาณอย่างนี้นะครับช่องด้านล่าง
มันจะเป็นไมค์2ช่องกลางจะเป็นกาวช่องด้านบนจะเป็นไมค์1นะครับมันจะคล้ายๆกับตัวLGR ด้านนี้วิธีการเชื่อมต่อก็เอาตัวบอร์ดไมค์นะมาเชื่อมต่อเข้าโดยสาย3พินที่เขาให้มาเลยครับแค่นี้เสร็จแล้ว ง่ายมากครับผมชอบนะเขาไม่ได้แบบว่าบัตรกีมาให้แต่โรงงานเลยเราสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับเวลาประกอบมันง่ายครับประมาณนี้แล้วก็สายที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวด้วยแล้วก็ด้านหลังนะครับเขาจะมีตัวเทอร์มินอลที่เป็นไฟเลี้ยงเทอร์มินอลตรงนี้ตัวนี้มันจะเป็นตัว Input DC นะครับโดยเขาจะรองรับไฟ DC ตั้งแต่ย่าน8ถึง26โวลต์เลยนะซึ่งเป็นย่านที่ค่อนข้างกว้างมากครับอันนี้ยอมรับเลยกว้างจริงๆในส่วนของตัวกระแสเนี่ยไม่ต่ำกว่า1แอมป์ครับแต่ว่าผมเคยลองวัดแล้วมันไม่ถึง1แอมป์ด้วยซ้ำครับมันไม่ถึง 0.1 แอมป์ด้วยซ้ำเครื่องวัดผมก็เลยวัดไม่ขึ้นนะแต่ว่าเผื่อไว้สัก1แอมป์ก็แล้วกันนะครับแต่ผมมองว่าไม่ถึง1แอมป์ก็ได้หรอกเพราะว่าพวกบอร์ดปีใหม่พวกนี้มันไม่ได้กินอะไรเยอะแยะมากมายครับในส่วนของการใช้แรงดันก็ใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเขาก็มีตัว IC ที่เป็น IC Step Down นะครับ IC Regulator เอาไปลดแรงดันลงตัววงจรเขาน่าจะใช้จริงๆแค่5โวลต์เองมั้งคุณไม่ต้องไปเผื่อว่าใช้สัก24โวลต์ให้กับตัวนี้ก็ได้นะครับคุณจะใช้8โวลต์ก็ได้12โวลต์ก็ได้16โวลต์ก็ได้20โวลต์ก็ได้26โวลต์ก็ได้เพราะว่ายังไงตัววงจรของเขาเนี่ยก็จะไปลดแรงดันลงเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องไปเผื่อแรงดันมันอะไรมากมายนะครับเผื่อให้แค่ตัวไฟมันสะอาดแค่นั้นแหละโดยช่องเชื่อมต่อก็บอกมาอย่างชัดเจนนะครับด้านซ้ายก็เป็นขั้วบวกด้านขวาก็เป็นขั้วลบอย่าเชื่อมต่อผิดนะแต่ว่าถ้าหากเราเชื่อมต่อผิดเขาก็มีไดโอดให้ด้วยนะนี่ไดโอดตัวเล็กๆเวลาต่อขั้วผิดนะครับไดโอดตัวนี้มันจะพังนะก็ไปหาไดโอดมาเปลี่ยนใหม่แค่นั้นแหละครับหรือว่าคุณจะต่อตรงก็ได้ไม่ต้องผ่านไดโอดก็ได้นะแต่ว่าอย่าไปเสียบขั้วผิดตอนนั้นไม่มีไดโอดนะครับบอร์ดน็อกเลยนะ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวช่องเชื่อมต่อต่างๆนะครับแล้วก็มันจะมีช่องเชื่อมต่อลับอีกช่องหนึ่งครับมันจะอยู่ด้านล่างบอร์ดเนี่ยผมจะให้ดูตรงนี้เลยมันจะอยู่ด้านหลังนะอยู่ข้างใต้ตัวอักษร ZKM นะครับเขาจะเขียนว่าvocal cut นะครับผมมันจะเป็นการตัดเสียงคนร้องออกจากเสียงเพลงที่เราเอา input เข้ามาเนี่ยเพราะว่าไอตัวปีไมค์ตัวเนี้ยเขาจะมีชิป DSP นะครับตรงนี้เลยเราสามารถเอาสวิตช์นะครับมาเชื่อมต่อเข้า2ช่องนี้ได้เลยนะครับถ้าหากเราไม่ได้จ้ำสัญญาณหากันแบบนี้นะมันก็ไม่ได้ตัดเสียงคนร้องนะครับเสียงคนร้องมันจะมาปกติแต่ว่าตอนที่เราจ้ำหากันแล้วเนี่ยมันจะตัดเสียงคนร้องนะครับคุณก็ไปหาสวิตช์มาใส่เอานะครับผมให้มันเป็นแบบว่ามันสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยถ้ากดให้มันต่อวงจรมันจะเป็นการตัดเสียงคนร้องออกจากเสียงเพลงไม่ใช่เสียงคนร้องจากเสียงไมค์นะครับเสียงคนร้องจากไอตัว input ของเราเนี่ยตรงเนี้ยแค่นี้แหละแต่หากเราไม่ได้ต่อวงจรมันก็มาปกตินะครับเสียงคนร้องก็มาปกติอันนี้ก็ลองไปต่อเล่นเอาดูก็แล้วกันแต่ผมบอกว่าอย่างหนึ่งนะมันก็จะไม่ได้เนียนนะครับเสียงคนร้องแบบว่ามันจะไม่ได้หายไปเลยนะมันจะแอบมีคางๆอยู่นะครับแต่ว่ามันจะเบาลงเนี่ยมันจะทำให้ตัวตอนที่เราร้องเพลงกับตัวช่องไมค์เนี่ยมันกลบเสียงคนร้องของเสียงเพลงได้นะประมาณนี้ครับในส่วนของตัวฟังก์ชันต่อมาเรามาดูในส่วนของคอมโพเนนต์กันเลยนะครับอันดับแรกเลยที่ผมจะให้ดูเนี่ยก็จะเป็นชิปตรงนี้นะครับซึ่งไอชิปตัวนี้มันจะเป็นชิป DSP ครับมีหน้าที่จัดการพวกเสียงไมค์ต่างๆนะครับหรือจะเป็นพวกปุ่มด้านหน้านะพวกไมค์โวลูมเสียง Echo เสียง 3D หรือจะเป็นพวก Music Volume นะครับแม้กระทั่งไอตัวสัญญาณ Audio In จากชิปพวกบลูทูธจากพวกมือถือจากคอมพิวเตอร์นะครับก็จะวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวชิป DSP ตรงนี้ก่อนนะครับมาปรับปรุงแก้ไขพวก EQ ต่างๆนะครับแก้ไขแม้กระทั่งไอตัวตัดเสียงคนร้องออกจากเสียงเพลงก็ใช้ชิป DSP ตัวนี้นะครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่ามันเป็นหัวใจหลักของบอร์ดนี้เลยนะแล้วก็ข้างๆชิป DSP นะครับเขาจะมีจุดเชื่อมต่อให้นะ
ซึ่งจุดเชื่อมต่อตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับเชื่อมต่อเข้าไปแก้ไขโปรแกรมที่อยู่ด้านในชิป DSP ตัวนี้นะครับผมไปแก้พวกพารามิเตอร์ต่างๆนะซึ่งถ้าให้ผมเดานะครับตัว ZKM รุ่นปรับปรุงตัวนี้นะครับเขาก็แก้ไขพารามิเตอร์มาจากโรงงานนะครับเนื่องจากว่าตัวแรกเนี่ยสัญญาณมันค่อนข้างที่จะเบาเขาน่าจะมาแก้ไขตัวเกณฑ์ตรงนี้ขึ้นนะครับผมประมาณนี้แล้วก็จุดที่ผมจะให้ดูต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้นะครับโดย IC ตัวนี้มันจะเป็น IC of amp ครับซึ่งผมเดาว่าเขามีหน้าที่ลดสัญญาณรบกวนจากตัวช่องไมค์นะครับเบอร์ก็ตามนั้นเลยครับโอเคแล้วก็จุดที่ผมจะให้ดูต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับอันนี้มันจะเป็น IC regulator นะครับเอาไว้ลดแรงดันไฟนะเนื่องจากว่าปีไมค์ตัวเนี้ยเขาไม่ได้ใช้แรงดันไฟถึง26โวลต์ถึง24โวลต์นะครับเขาต้องมาลดแรงดันไฟให้เหมาะกับตัววงจรของเขานะโดยเบอร์ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นเบอร์78M05ครับตามนั้นแล้วก็ผมจะให้ดูในส่วนของตัวคาปาปรุงแต่งสัญญาณนะครับเริ่มต้นจากคาปาตัวสีเขียวตัวนี้เลยก็แล้วกันเนี่ยตัวสีเขียวตัวนี้ก็จะเป็นของทางนิชิคอนนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่10ไมโครฟาราด25โวลต์ครับก็ให้ของดีมาเช่นเดิมนะครับแล้วก็คาปาตัวต่อมาที่ผมจะให้ดูเลยก็จะเป็นคาปาตัวสีเหลืองครับ1 2 3 4 5 6มี6ตัวนะโดยทั้ง6ตัวเนี่ยจะเป็นของทางเอลนานะครับโดยจะมีขนาดอยู่ที่10ไมโครฟาราด100โวลต์แล้วก็คาปาที่ผมจะให้ดูตัวต่อไปนะครับจะเป็นคาปาสำรองไฟนะให้ดูตรงนี้ก่อนตัวสีดำเขาจะให้มา2ตัวนะครับโดยทั้ง2ตัวเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่47ไมโครฟาราด100โวลต์ครับแล้วก็คาปาอันนี้น่าจะเป็นหลังการแปลงไฟนะครับเขาก็ให้มา2ตัวนะครับเป็นของเอลนาโดยทั้ง2ตัวเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่330ไมโครฟาราด35โวลต์ตามนี้ครับแล้วก็เขาจะมีคาปาที่เป็นคาปาโซลิดให้นะครับจำนวนก็1 2 3 4 5 6ตัวนะครับโดยทั้ง6ตัวเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่100ไมโครฟาราด16โวลต์ครับถือว่าโอเคนะไม่ได้ให้คาปาธรรมดามานะครับให้แบบ solid state มาแล้วก็คาปาที่เป็นคาปาโพลีนะเขาจะให้มา2แบบนะครับเดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ตัวสีแดงกันก่อนสีแดงเนี่ยเขาจะให้มาเป็นเบอร์104J100นะครับก็ให้มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตัวเนี่ยแล้วก็เขาจะให้โพลีแบบสีเหลืองมา2ตัวนะครับโดยทั้ง2ตัวก็มีขนาดอยู่ที่102J100ตามนี้ครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยก็จะเป็นแบบ SMD นะครับผมพวกคาปาเล็กๆ R เล็กๆแต่ว่าเขาจะให้เขาจะให้ตัว R มาบางตัวนะมันจะเป็นแบบพิเศษนะครับจะเห็นได้ไหมจะเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นตัวสีฟ้าๆนะครับปกติมันจะเป็นตัวสีดำนะแต่ว่าตัวเนี้ยบางตัวมันจะเป็นสีฟ้าครับซึ่งผมลองส่องเทียบกับบอร์ดเก่ามาแล้วนะที่เป็นตัว ZKM รุ่นแรกไอตัวบอร์ดตัวเนี้ยจะให้ตัวจะให้ตัว R สีฟ้ามามากกว่าตัวบอร์ดแรกนะครับซึ่งไอตัวสีฟ้าเนี่ยมันจะมีข้อดีครับเนื่องจากว่าค่าความคลาดเคลื่อนมันจะต่ำครับตัวสีดำเนี่ยมันจะมีค่าความคลาดเคลื่อนราวๆสักประมาณ 5-1% นะครับอย่างดีก็ 1% เลยแต่ว่าตัวสีฟ้าเนี่ยจะมีค่าความคลาดเคลื่อนต่ำมากนะครับต่ำสุดๆเลยก็ 0.01 ไม่ 0.01% นะลองคิดดูตัวสีดำก็ต่ำสุด1% แต่ว่าตัวเนี้ย 0.01% นะครับ
ต่างกันเยอะนะค่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยแต่ว่าพวกคาปาที่อยู่บนบอร์ดก็เป็นคาปาเกรดปกติแหละครับแล้วก็ข้างหน้าเขาจะมีไฟสถานะให้ด้วยนะคอมโพเนนต์ด้านหน้าก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะด้านหลังก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบ SMD ครับเขาจะย้ายไปอยู่ด้านหน้าหมดข้างหลังก็โล่งๆแบบนี้ครับมีแค่จุดเชื่อมต่อไอตัวตัดเสียงกดร้องออกจากเสียงเพลงแค่นี้แหละโอเคเดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีการเชื่อมต่อกับตัวแอมจิ๋วกันเลยนะครับต่อมาดูในส่วนของวิธีการเชื่อมต่อกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยผมจะเชื่อมต่อกับตัวแอมจิ๋ว HT212G ให้ได้ดูกันนะครับว่าวิธีการเชื่อมต่ออย่างไรครับซึ่งตัวแอมจิ๋วของทางวูชิรุ่นใหม่ๆนะครับเขาจะมี2ช่องตรงนี้ให้นะนี่โดย2ช่องตัวนี้ก็จะมีบนตัว TV21F HT212G แล้วก็ตัวแอมจิ๋ว AS21P นะครับแต่ว่าเป็นฝั่งพวก 2.0 ก็จะเป็นพวกZK3002T นะครับพวกนี้ก็มีช่องเชื่อมต่อ2ช่องนี้ให้นะครับแต่ว่าเวลาเราจะใช้ตัว2ช่องตรงนี้อย่าลืมไปสับสวิตช์ตรงนี้ลงนะครับให้มันเป็นออฟนะก็คือว่ามันจะตัดสัญญาณออกนะครับเนื่องจากว่าตัวสวิตช์3ตัวนี้มันมีหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างชิปบลูทูธลงมาภาค B ด้านล่างครับเวลาเราสับสวิตช์ลงเนี่ยมันจะตัดตัวสัญญาณบลูทูธออกจากภาค B ด้านล่างนะครับผมแค่นี้แหละแต่ว่าถ้าหากเป็นพวกTB21F AS21P นะครับเขาจะเป็นตัว R 0 โอห์ม3ตัวซึ่งอันนี้ผมยกตัว R ออกแล้วนะวิธีการยกตัว R ตัวนี้ออกก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปที่ผมทำไว้นะครับต้องใช้การบัดกีนิดนึงครับเนื่องจากว่ามันเป็นรุ่นแรกๆที่ตัววูชิทำมาครับเขาคิดยังไม่ได้ว่าการใส่ตัวสวิตช์แบบนี้มันจะใส่ง่ายกว่านะครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับทำไมวูชิเขาไม่ทำมาแต่แรกเนาะโอเคเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับถ้าหากผมจะใช้สัญญาณบลูทูธภายในเครื่องนะให้ทำการโยงสัญญาณบลูทูธภายในเครื่องนะครับผ่านตัวแจ็คด้านบนนะครับช่องด้านบนเนี่ยแล้วก็เอามาเข้าในส่วนของตัว Input ของปีใหม่ครับตรงนี้ก็คือสัญญาณบลูทูธเนี่ยมันจะออกจากช่องด้านบนนะครับเนื่องจากว่าเราตัดสัญญาณแล้วจากนั้นให้เราเอาช่อง Output วิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาค B ครับไอช่องด้านล่างเนี่ยมันจะเป็น Input ของภาค B ช่องด้านบนจะเป็น Output ของบลูทูธก็ใช้สาย3พินที่เขาให้มานะครับที่เป็นสายหุ้มชิวเนี่ยเชื่อมต่อได้เลยเอาจากช่อง Output นะวิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวแอมครับแค่นี้ครับก็เสร็จสิ้นวิธีการใช้งานปีใหม่ตัวนี้แล้วง่ายไหมครับง่ายมากนะซึ่งจริงๆการใช้งานกับตัวแอมจิ๋วตัวอื่นที่ไม่มี2ช่องตรงนี้ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับแต่ว่าคุณต้องไปหาจุดจัมป์สัญญาณเอาเองนะแต่ว่าแอมจิ๋วใหม่ๆของทางวูชิเขาจะทำมาให้หมดนะครับก็คือสัญญาณจากตัวบลูทูธเดิมๆของเครื่องเนี่ยมันจะวิ่งผ่านช่องด้านล่างนะครับวิ่งเข้าไปในส่วนของตัว Input ของปีใหม่จากนั้นให้เราเอา Output ของปีใหม่วิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาค B ของแอมจิ๋วแค่นี้แหละครับผมแล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าคุณไม่อยากใช้บลูทูธเดิมๆภายในเครื่องนะครับคุณก็สามารถเอาไอ้ตัว3พินตรงเนี้ยที่เป็น Input ของปีใหม่เนี่ยไปต่อกับตัวรับสัญญาณบลูทูธก็ได้นะอย่างที่ผมจะต่อก็เป็นตัวZK QCC 5125นะครับเขาจะมี Output อยู่ตรงกลางนะก็ให้เราเอา Output จากตัวปีใหม่จากตัวรับสัญญาณบลูทูธออกมาแล้วก็วิ่งไปเข้าในส่วนของตัว Input ของปีใหม่แค่นี้ครับเราก็จะสามารถใช้ตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกแล้วแค่นี้ไม่ยากใช่ไหมครับก็คือว่าเรายิงสัญญาณจากตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวปีใหม่แล้วก็สัญญาณจากปีใหม่วิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาค B ของแอมจิ๋วแค่นี้แหละครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะถ้าหากว่าตัวรับสัญญาณบลูทูธของคุณเนี่ยมันดันเป็นช่อง AUX นะครับแบบตัว ZKPT2 ตัวนี้เขาจะไม่มี3พินให้นะ
เขาจะมีแค่ตัวช่อง AUX ครับให้คุณหาตัวแปลงแบบนี้มานะครับมันจะเป็นตัวแปลง3พิน to RCA หรือว่า to AUX ครับให้คุณเชื่อมต่อเข้าเลยนะเอา3พินเชื่อมต่อเข้า Input ด้านล่างจากนั้นให้หาสายAUX 3.5 มิลมาเสียบเข้าตรงนี้แล้วก็เอาไปต่อตัวรับสัญญาณบลูทูธต่อตรงoutput นะครับนี่แค่นี้เราก็จะสามารถใช้ตัวรับสัญญาณบลูทูธภายนอกได้หรือว่าจะไปต่อกับตัวมือถือคอมพิวเตอร์หรือว่าใครใช้พวกปีโทนที่เป็น RCA พวกปีรถยนต์นะครับก็สามารถมาเสียบเข้าช่องนี้ได้เลยนะแค่นี้แหละง่ายไหมครับง่ายมากเนาะก็คือสัญญาณเนี่ยมันจะผ่านตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวแปลงเนี่ยจะทำหน้าที่แปลงตัว AUX หรือว่า RCA เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วจากนั้นก็เอามาแปลงเป็นตัว3พินครับวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวปีใหม่จากนั้นเอาสัญญาณปีใหม่วิ่งเข้าไปในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วโดยบลูทูธของเครื่องเนี่ยจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับเนื่องจากว่าเราจะใช้งานบลูทูธแยกแค่นี้แหละครับผมมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรใช่ไหมล่ะวิธีการก็มีเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเทสในส่วนของเรื่องเสียงให้ดูครับว่าตัวเสียงไมค์แล้วก็เสียงเพลงเนี่ยมันจะโอเคขึ้นจากเดิมไหมโอเคครับเรามาดูในส่วนของการทดสอบเสียงไมค์กันเลยนะครับในส่วนของตัวไมค์เนี่ยผมเชื่อมต่อไว้2ตัวนะเป็นของยี่ห้อ MP ครับรุ่น MP-8889U ครับเป็นไมค์ราคาถูกนะตัวละไม่กี่บาทเองเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์1แล้วก็เทสเสียงให้ดูนะครับว่าเสียงมันจะได้ประมาณไหนนะเช็คอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงจากตัวช่องเสียบไมค์ช่องที่1นะครับเสียงก็จะได้ประมาณนี้เลยตัววอลลุ่มผมจะตั้งไว้ที่12นาฬิกานะตอนนี้เดี๋ยวผมจะลดลงแล้วก็เร่งขึ้นให้ดูนะอันนี้ต่ำสุดนะครับต่ำสุดเสียงไม่ออกเลยนะแล้วก็เร่งขึ้นทีละนิดนะ1 2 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 1 2
อันนี้เสียงสดนะครับเสียงสดเนี่ยค่อนข้างที่จะดังเลยนะแต่ว่าเสียงมันไม่ได้ค่อยแตกนะค่อนข้างที่จะทำได้ดีครับเดี๋ยวผมจะลดเสียงลงก่อนเอาสักประมาณเที่ยงก็แล้วกันส่วนปุ่มตรงกลางเนี่ยมันเป็น Echo ครับนี่ผม Echo นะเดี๋ยวผมจะเร่ง Echo ขึ้นทีละนิดแล้วก็ค่อยๆพูดไปนะอันนี้ก็เป็นเสียง Echo สุดครับก็ถือว่าใช้งานได้อยู่นะเนี่ยคือสุดแล้วนะประมาณนี้เลยครับโอเคอยู่โอเคไม่ได้แย่ก็ถือว่า Echo ระดับหนึ่งครับแต่อาจจะไม่ได้เท่าพวกมิกเซอร์ตัวดีๆนะแต่ว่ามันก็ทำได้ขนาดนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งตัวเสียง 3D ขึ้นให้ดูครับ 3D นะตัวนี้เห็นไหมมันก็จะเหมือนกับคล้ายๆ Echo นะแต่ว่ามันจะเป็นการสะท้อนภายในห้องนะเหมือนเราพูดในฮอลล์ใหญ่ๆเนี่ยเสียงมันก็จะได้ประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะปรับสักกลางๆก็แล้วกันแล้วผมจะเร่งตัว Echo ขึ้นไปสัก12 นาฬิกาอันนี้ก็เป็น12 นาฬิกานะทั้งคู่เลยเทส1 2 3 4เทส1 2 3 4เดี๋ยวเร่งตัว Echo แล้วก็ตัว 3D ขึ้นให้สุดเลยเช็ค1 2 3 4เช็คเสียงจะได้ประมาณนี้เลยครับอันนี้ก็เป็นเสียงช่องไมค์ช่องที่1นะเดี๋ยวผมจะลองเทสตัวช่องไมค์ช่องที่2ให้ดูนะครับเปิดไมค์2แป๊บอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไมค์2นะเสียงไมค์2ก็จะประมาณนี้เลยครับเทส1 2 3 4เทสไมค์2ไมค์2ไมค์2ไมค์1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 ไมค์2ไมค์2ไมค์2ไมค์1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 ไมค์2ไมค์2ไมค์2ไมค์1ไมค์1ไมค์1ไมค์2ไมค์1ไมค์1ไมค์1ไมค์2ไมค์2ไมค์2ไ
ก็จะเห็นได้ว่าเสียงตัวไมค์หนึ่งแล้วก็ไมค์สองเนี่ยมันไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับเสียงค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากเลยอันนี้ยอมรับเลยว่าคล้ายกันมากผมเคยทดสอบพวกปีไมค์ตัวอื่นมานะครับเสียงมันจะไม่ได้คล้ายเหมือนอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะเทสเพลงให้ดูนะครับว่าการร้องเพลงจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเอากับเพลงดังเลยก็แล้วกันครับจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมางเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วโอเคเอาเท่านี้ก็พอครับเดี๋ยวลิขสิทธิ์จะมาเนาะเพลงเขายิ่งดังด้วย เสียงไมค์ก็ประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าใช้งานดีอยู่นะเสียงไมค์เนี่ยค่อนข้างที่โอเคมากเลยครับโอเคครับผมก็ได้ทำการเซตอัพเรียบร้อยมาดูในส่วนของตัวเซตติ้งที่ผมใช้งานกันเลยนะครับผมจะใช้เป็นตัวระบบแบบ 2.1 Channel นะตัวตู้ลำโพงซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นตู้2ทางทรงสูงนะครับตัวดอกด้านบนเนี่ยจะเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำของทางแบรนด์กิฟครับมีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่8โอห์มนะดอกด้านล่างก็เป็นดอกทวิตเตอร์เสียงแหลมนะครับของทางแบรนด์แพดออดิโอครับเป็นดอกแบบริบบอนนะแล้วก็มีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่8โอห์มครับทั้ง2ดอกเนี่ยผมขนานกันนะแต่ว่าดอกล่างผมจะต่อผ่านตัวคาปากรองเสียงแหลมนะครับเขาจะนับค่าความต้านทานแค่ดอกบนนะก็คือว่าตู้ลำโพงซ้ายขวาเนี่ยตกตู้ละ8โอห์มครับในส่วนของตัวตู้ตรงกลางจะเป็นตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับเป็นสูตรแบนพาร์ทลมหน้าดอกของทางร้านพี่แบงค์ดีเจซาวครับสูตรนี้ก็มีชื่อว่าสูตรน้ำเต้นนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูเลยนะสูตรน้ำเต้นนี่ก็มาจากตัวน้ำนะครับผมที่ผมใส่ไว้ในขวดแล้วก็วางไว้หน้าพอร์ตมันจะเต้นตามจังหวะของตัวเสียงเบสนะครับเป็นตู้ที่ค่อนข้างเด็ดมากเลยแล้วก็ในส่วนของตัวดอกซับที่อยู่ด้านในเนี่ยจะเป็นดอกซับขนาด 6.5 นิ้วแม่เหล็กชั้นเดียวของทางแบรนด์ Platinum X นะครับผมซึ่งดอกตัวนี้มันจะเป็นสเปคไว้50มิลนะแม่เหล็กหนาก็25มิลนะครับซึ่งดอกตัวนี้เขาจะเป็นดอกไว้คู่ข้างละ4โอห์มครับผมเอามาต่ออนุกรมทิ้งไว้ให้มันเป็น8โอห์มครับประมาณนี้แหละแล้วก็ในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟที่ผมใช้งานเนี่ยผมใช้เป็นตัวสวิตชิ่ง12โวลต์จ่ายไฟสูงสุด100แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์นะแล้วก็ผมจะเอามาผ่านในตัวสเต็ปอัพอูชิ PW 500นะครับตัวนี้จ่ายไฟได้สูงสุด500วัตต์นะในส่วนของตัวแรงดันไฟอันจิ๋วเนี่ยผมจะปรับจาก12โวลต์ไป36โวลต์นะครับตามนี้เลยส่วนแอมจิ๋วเนี่ยผมจะใช้เป็นตัว ZKHT212G ตัวใหม่เลยนะครับในส่วนของตัว preset ก็ตามนี้นะ Frequency EQ ปรับไว้ที่2นาฬิกา Volume ของ Subwoofer ปรับไว้ที่3นาฬิกาเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของ IL Channel ปรับไว้ที่1นาฬิกาแล้วก็ Main Volume ปรับไว้ที่11นาฬิกาส่วนสัญญาณที่ผม input เข้ามาผมจะ input ผ่านตัวบลูทูธของเครื่องนะครับโดยผมจะยิงสัญญาณจากตัวบลูทูธของเครื่องวิ่งไปเข้าในส่วนของตัวปีไมค์แล้วก็กลับเข้ามาในส่วนของตัวภาคปีของแอมจิ๋วนะในส่วนของตัวปีไมค์เนี่ยผมจะเร่งไอตัว Music Volume ไว้ที่3นาฬิกานะครับหรือว่าบ่าย3นะตัวไฟเลี้ยงของไอตัวปีไมค์ตัวนี้ผมจะใช้ไฟเลี้ยง12โวลต์จากตัว Switching นะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้นะผมจะเอาไว้ให้ดูความถี่แล้วก็ความดังที่เป็นเดซิเบลแต่ละย่านนะครับตัวนี้ก็เป็นแอปที่ดีมากครับผมมันจะชื่อว่า Audio Spectrum Analyzer Pro ครับคือมันเป็นแอปที่ค่อนข้างเรียลไทม์นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันฟรีนะครับมีให้โหลดบน iOS แล้วก็ iPadOS นะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวเสียงกันเลยนะครับว่ามันจะเด็ดขนาดไหน
senta em mim. Sei muito bem dessa mina, a festa nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, a festa nós já conhece. Ela pode, ela pode, ela pode, ela.
นใจถ้าถึงวันนั้นเมื่อใดจะกอดให้หายคิดถึงเลยจะกอดให้หายคิดถึงเลยในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าขอคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้ฝนพรำไปกอดเธออย่าใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นโคตรมีความสุขอยากหยุดเวลาเอาไว้ในตอนที่เธอรักเธอฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีความเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอก็เธอคือหวานใจตลอดอย่าหนีฝนพรำไปกอดใครนะเธออย่าหนีฝนพรำไปกอดใครในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรวันไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้ฝนพรำไปกอดในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ Do you know where secrets go? 'Cause I've forgotten mine. They slipped out of my control and you know where they hide. Your love's a little heavy, you're touching me already and it's working up my nerves. You should probably forget me 'cause I'm terrified you'll get me when I'm at my worst. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. So pack up your bags and run. Once you see the sun, you'll be over it. And when it's all said and done, you just gotta run. I could whisper sweeter things and back to me you'd crawl. Till your love for strings, but it's not love at all. My ego's still providing, I'm not the one who's driving, but I can't find the brakes. Yeah, the girl, there's no denying that even though I'm trying, I'm your next mistake. I'm falling deep, you should take me at my word. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. Pack
เคครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ฟังกันไปก็พอจะเห็นภาพโดยรวมเนาะเดี๋ยวผมจะมาสรุปในส่วนของเรื่องเสียงเพลงกันก่อนนะครับว่าเสียงเพลงที่ออกจากตัวปีใหม่ตัวเนี้ยมันโอเคไหมอันดับแรกก็จะเป็นในส่วนของเรื่องมิติเวทีเสียงครับในส่วนเนี้ยผมมองว่ามิติเวทีเสียงนะหลังจากเชื่อมต่อปีใหม่ตัวเนี้ยมิติเวทีกว้างกว่าเดิมอยู่เล็กน้อยนะครับผมจากเดิมๆเนี่ยไอตัว HT212G เนี่ยมันจะอยู่กลางๆครับเวทีไม่ได้แคบแต่ก็ไม่ได้กว้างครับแต่พอเชื่อมต่อตัวปีใหม่ตัวเนี้ยมันดันกว้างขึ้นนิดนึงเลยครับผมมันก็เลยทำให้การฟังเพลงเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากครับเรื่องต่อมาเลยก็จะเป็นในส่วนของการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีในจุดนี้ก็ทำได้โอเคนะครับผมค่อนข้างที่จะแยกได้เป็นชิ้นเป็นอันดีมากแล้วก็พวกเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็คกราวด์ขุดมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าการไม่ต่อปีใหม่นะครับถ้าหากคุณใช้งานตัว HT212G เดิมๆเนี่ยมันจะขุดมาได้ครับแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าพอมาใช้ปีใหม่ตัวเนี้ยขุดมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าเดิมนะครับก็ถือว่าโอเคนะในส่วนนี้แล้วก็ตัวเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยเขาจะไม่ได้ตีกับเสียงคนร้องนะครับผมแยกชั้นแยกเลเยอร์ได้ค่อนข้างที่จะโอเคดีมากต่อมาเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องครับในส่วนนี้เสียงกลางเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากครับถ้าเทียบกับตัว ZKM เดิมๆนะอันแรกเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยผมพูดให้เลยครับว่าเสียงกลางดีมากครับเสียงกลางใสเคลียร์พุ่งไกลดีสุดๆนะครับผมแล้วก็ตัวเสียงกลางเนี่ยมันจะไม่ได้แตกผ้าเหมือนตัว ZKM ตัวแรกที่เป็นตัวยังไม่ปรับปรุงนะครับตัวนั้นเนี่ยเกณฑ์ขยายมันมาค่อนข้างที่จะต่ำครับพอคุณเอามาเร่งเสียงจากตัวแอมเพิ่มขึ้นเนี่ยเสียงกลางมันจะแตกมันจะแห้งมันจะแหบแบบว่าฟังดูไม่รู้สึกดีเลยนะครับ อันนี้พูดตามตรงเลยคือเดิมอันแรกเนี่ยไม่โอเคมากแต่พอมาเป็นตัวนี้เสียงกลางใสอิ่มหนาดีนะครับประมาณนี้แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงแหลมครับหรือว่าเสียงสูงในส่วนนี้ก็ทำได้ดีเหมือนตัวเสียงกลางเลยครับเสียงแหลมเสียงสูงเนี่ยใสไม่บาดหูครับผมใสกำลังดีเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหมาะมากดีกว่าการใช้งาน HT212G เดิมๆอีกแล้วก็ดีกว่าตัว ZKM ตัวแรกอีกนะครับอันนี้ขอชื่นชมเลยในส่วนของตัวเสียงแหลมเนี่ยดีเหมือนกันกับตัวเสียงกลางเลยครับดีมากโอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงเบสครับเดี๋ยวผมจะแยกเป็นเบส RL แล้วก็เบสของตัวซับเนาะเบสของ RL นี่ก็ทำได้ดีนะครับก็มีพอประมาณเลยครับผมคือไม่ได้สูญเสียไปเลยผมมองว่าเบสออก RL ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวเบสของเสียงซับนะครับในส่วนนี้เห็นได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยครับถ้าหากเอาไปเทียบกับตัว ZKM ตัวแรกนะครับ ZKM ตัวที่2ตัวนี้ที่เป็นตัวปรับปรุงเนี่ยเสียงเบสเพิ่มมามหาศาลมากครับดีขึ้นเหมือนตัวเสียงกลางแล้วก็เสียงสูงเลยคือมันมาเยอะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับผมเสียงเบสนี้ค่อนข้างที่โอเคมากถ้าใครเคยใช้งานในตัว ZKM ตัวแรกจะรู้ได้เลยครับว่าเสียงเบสเนี่ยหายไปเยอะครับหายไปแบบว่าน่าเป็นห่วงมากแต่พอผมมาใช้งานตัวเนี้ยโอ้โหเสียงเบสอย่างหนักเลยครับยิ่งเอามาใช้กับตัว HT212G ที่มันเบสหนักอยู่แล้วเนี่ยเสริมกันดีสุดๆเลยครับในส่วนนี้ผมให้โอเคมากเช่นกันนะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงไมค์ครับในส่วนของเรื่องเสียงไมค์เนี่ยส่วนตัวมองว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากครับดีเหมือนตัว ZKM ตัวแรกเลยนะครับ ZKM ตัวแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำในส่วนของตัวเสียงไมค์แย่นะเขาแค่ทำในส่วนของตัวเสียงเพลงแย่แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าตัวเสียงไมค์เขาก็ทำได้ดีซึ่งตัวเนี้ยก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับเสียงไมค์1แล้วก็ไมค์2ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากครับอันนี้ยอมรับเลยแล้วก็พวกเสียง Echoเสียง 3D ปรับแล้วรู้สึกได้ชัดเจนเลยครับว่ามันมีเสียง Echo เสียง 3D เพิ่มขึ้นไม่เหมือนพวกปีไมค์บางตัวที่ปรับ Echo อาจจะไม่ได้ Echo เลยนะครับปรับพวก 3D อาจจะไม่ได้ 3D เลยแต่ว่าตัวเนี้ยปรับแล้วเห็นผลแน่นอนครับอันนี้ดีเยี่ยมเลยแล้วก็เสียงไมค์เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนดีมากครับอันนี้ยอมรับเลยแล้วที่สำคัญคือผมนั่งหน้าลำโพงครับไม่เกิน1 เมตรไม่มีเสียงหอนไม่มีเสียงสะท้อนเลยนะครับอันนี้ขอชื่นชมเลยซึ่งผมเดาว่าชิป DSP เนี่ยเขาน่าจะตัดพวกเสียงพวกนั้นด้วยนะครับมันก็เลยไม่ได้ทำให้มันมีเสียงสะท้อนหรือว่าเสียงหอนของไมค์เลยอันนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบ
ตัวปีใหม่ ZKM ก็เนื่องจากว่ามันไม่มีเสียงสะท้อนเสียงหอนแบบนี้แหละครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนหรือว่าเสียงนอยครับอันนี้ก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่าตัวแรกเนี่ยมันก็มีเสียงรบกวนตัวนี้มันก็ยังมีเสียงรบกวนอยู่นะครับแต่ว่ามันจะน้อยกว่าตัวแรกอยู่นิดนึงนะครับแต่จริงๆผมอยากให้มันเงียบไปเลยไม่มีเสียงรบกวนไปเลยอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับถ้าใครอยากฟังเสียงรบกวนก็ประมาณนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงรบกวนของปีใหม่ ZKM รุ่นปรับปรุงเสียงเบานะครับก็จะประมาณนี้เลยโอเคครับเสียงรบกวนก็มีประมาณนั้นครับมันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะครับแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะมีเนาะก็น่าเสียดายนิดนึงครับในส่วนของเรื่องเกณฑ์ขยายตัวปีใหม่ ZKM รุ่นปรับปรุงตัวนี้นะครับผมมองว่าทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากแก้ไขของตัวแรกเนี่ยหมดจดเลยนะครับผมน่าจะแรงกว่าตัวแรกราวๆสักประมาณ 30-50% ได้เลยนะเท่าที่ผมได้ฟังมาเนี่ยค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับคุณไม่ต้องไปเร่งวอลลุ่มไอตัวมิวสิกวอลลุ่มเยอะมากก็ได้หรือว่าถ้าคุณเร่งเยอะเนี่ยก็แล้วแต่คุณนะครับแล้วค่อยไปเร่งตัวแอมจิ๋วเอาเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าตัวแรกเยอะมากมายครับตัวแรกเนี่ยมันเบาผมเร่งสุดยังแทบไม่ได้ยินเสียงเลยครับเดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปแยกเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับว่ามันจะต่างกันไหมแต่ผมไปลองมาแล้วครับโคตรจะต่างเลยในส่วนของเรื่องการกินไฟอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าปีใหม่ตัวนี้มันจะกินไฟไปแย่งไฟระบบอะไรมากมายนะครับซึ่งผมลองวัดแล้วนะใช้ตัว DC วัตต์มิเตอร์ของผมวัดเนี่ยวัดไม่ขึ้นเลยครับเนื่องจากว่าตัว DC วัตต์มิเตอร์ของผมเนี่ยมันวัดเริ่มต้นที่ 0.1 แอมป์ขึ้นไปครับไอตัวเนี้ยมันกินไฟไม่ถึง 0.1 แอมป์ด้วยซ้ำครับผมก็เลยไม่รู้ว่ามันกินไฟจริงๆเท่าไหร่แต่ว่ามันกินไฟน้อยมากๆครับเอาไปใช้งานในตัวระบบเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับว่ามันจะไปแย่งแบตอะไรขนาดนั้นครับมันไม่ได้กินไฟอยู่แล้วเนาะสบายๆหายห่วงครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องความร้อนก็ไม่ต้องกังวลนะครับตัวปีใหม่ตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรที่มันจะปล่อยความร้อนมาอยู่แล้วนะครับดูจากการกินไฟก็รู้เรื่องนะครับผมมันไม่ได้กินไฟมากแสดงว่ามันก็ไม่ได้ร้อนเช่นกันนะครับในส่วนของเรื่องความร้อนก็หายห่วงครับไม่ต้องไปหาพัดลมไม่ต้องไปหาฮีทซิงค์มาแปะมันนะครับปล่อยมันไว้เดิมๆแล้วครับผมต่อมาเรามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ข้อดีกันก่อนนะข้อดีเรื่องแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของเรื่องคุณภาพเสียงที่เป็นเสียงไมค์ครับอันนี้ผมยอมรับเลยว่าเสียงไมค์ของปีใหม่ ZKM ตัวเนี้ยดีมากครับเสียงไมค์ชัดเจนไมค์1ไมค์2เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มออปชันที่เขาให้มาเนี่ยใช้งานได้จริงทุกปุ่มนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าปุ่มไหนมันให้มาเหมือนให้มาเป็นของแถมแต่ว่าตัวเนี้ยให้มาได้ใช้งานได้ทุกปุ่มเลยแล้วที่สำคัญที่ผมชอบที่สุดเลยคือว่าเสียงไมค์มันไม่หอนมันไม่สะท้อนครับอันนี้ผมชอบมากเลยผมนั่งพูดหน้าลำโพงตั้งดังไม่มีเสียงสะท้อนเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบมากในจุดนี้แล้วก็ต่อมาเลยที่เป็นข้อดีเนี่ยจะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงเพลงครับเสียงเพลงอันนี้ปรับปรุงมาจากตัวแรกค่อนข้างที่จะเยอะมากครับเสียงเพลงเนี่ยมาดังสุดๆนะครับผมคือเกณฑ์ขยายเนี่ยเขาปรับมาค่อนข้างที่จะดีครับอันนี้ผมหมุนแค่บ่าย3เองนะก็หูแทบแตกแล้วครับกับตัว HT212G HT212G เนี่ยผมปรับไม่เกิน11โมงนะครับไอตัวปุ่มเมนวอลลุ่มเนี่ยถ้าผมปรับเกินนั้นคือแบบหูอื้อผมเป่าแค่11โมงนี่ก็แล้วนะครับ อันนี้ก็หายห่วงเลยครับไอเกณฑ์ขยายแล้วก็สัญญาณคุณภาพของเสียงเพลงเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ยปรับปรุงมาจากตัวแรกได้ค่อนข้างที่จะดีมากครับอันนี้ยอมรับเลยคืออย่างกับคนละตัวครับอันนี้พูดตามตรงถ้าเขาทำมาอย่างเนี้ยแต่แรกเนี่ยมันจะโอเคมากเลยแล้วก็ข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการ input สัญญาณ output สัญญาณนะครับซึ่งตัวนี้ก็ทำมาได้ค่อนข้างที่จะง่ายดีนะครับเป็นแจ็ค3พินถอดเข้าถอดออกได้ง่ายครับคุณไม่ต้องไปห่วงว่าจะบัดกี้ตรงไหนคุณแค่เอาตัวสาย3พินมาเสียบแค่นั้นแหละครับผมแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับไอตัวปีใหม่ตัวเนี้ยเขารองรับไฟค่อนข้างที่จะย่านกว้างอยู่นะครับผมตั้งแต่8ถึง26โวลต์เนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าตัวแบต24โวลต์ของคุณจะใช้ได้ไหมอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องไปหาตัวสเต็ปดาวลดแรงดันไฟลงมาเลยครับคุณก็ใช้งาน8ถึง26โวลต์ได้อย่างสบายๆหายห่วงครับผมต่อมาเลยก็จะเป็นในส่วนของเรื่องข้อเสียครับอันนี้ขอติเลยในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนครับเนี่ยผมมองว่าตัว ZKM
รุ่นที่ 2 ตัวเนี้ยที่เป็นรุ่นปรับปรุงเสียงเบาเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะลบเสียงรบกวนออกให้ได้เยอะกว่านี้นะครับมันยังคงมีเสียงรบกวนเหมือนตัวแรกเลยแต่ว่ามันจะน้อยกว่าตัวแรกอยู่นิดนึงเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งผมอยากให้เขาจัดการในส่วนนี้มากส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเสียงรบกวนนะถ้ามีในระบบแบบนี้มันก็คิดหนักอยู่นิดนึงนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมรีวิวปีใหม่มาผมก็เจอเสียงรบกวนเป็นปกติอยู่แล้วนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีตัวไหนที่มันไม่มีเสียงรบกวนมาแต่ว่าตัวเนี้ยก็มีเหมือนพวกนั้นเลยนะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะแล้วก็ข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งเลยนะก็จะเป็นในส่วนของเรื่องวอลลุ่มเสียงไมค์ครับเขาให้มันเป็นวอลลุ่มรวมเนี่ยเขาน่าจะแยกมาเป็นตัวไมค์1ไมค์2อันนี้ก็น่าเสียดายครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอยากปรับตัวไมค์1ไมค์2เนาะประมาณนี้แหละสำหรับในส่วนของเรื่องข้อเสียครับสุดท้ายถ้าหากถามว่าปีใหม่ ZKM รุ่นปรับปรุงตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวผมมองว่าน่าเล่นมากครับเนื่องจากว่าเขาแก้ไขปัญหาของตัวแรกมาได้ค่อนข้างที่จะเกือบหมดแล้วครับคุณภาพเสียงก็ดีกว่าเดิมไมค์ก็ดีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าไมค์ตัวแรกมันทำได้ดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็เกณฑ์ขยายเนี่ยทำได้ดีกว่าเดิมเยอะมากเลยครับคุณไม่ต้องไปเร่งมิวสิกวอลลุ่มเยอะแยะอะไรมากมายครับตัวเนี้ยมันดังอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียเหมือนตัวแรกอยู่นิดนึงเลยก็คือว่ามันยังมีสัญญาณรบกวนอยู่นะครับแต่ว่ามันจะน้อยกว่าตัวแรกนิดนึงแต่ว่ามันยังคงมีอยู่ประมาณนี้แหละเท่าที่ผมจะบอกได้นะโอเคก็ลองตัดสินใจดูกันแล้วกันนะครับว่าตัวปรับปรุงตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวผมมองว่าน่าเล่นมากครับตัวแรกเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะถ้าใครจะซื้อเนี่ยคุณต้องถามเจ้าของร้านดีๆนะครับว่าตัวที่เขามีอยู่เนี่ยมันเป็นตัวแรกหรือว่าเป็นตัวปรับปรุงนะครับซึ่งผมจะทำคลิปเปรียบเทียบให้เป็นจุดต่อไปก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีจุดที่สังเกตได้อยู่นะครับผมมันไม่ได้เหมือนกัน 100% เนื่องจากว่าวงจรเนี่ยมันอาจจะเหมือนกันนะครับแต่ว่าคอมโพเนนต์บางจุดเนี่ยแตกต่างกันนะครับประมาณนี้แหละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ 呀。